ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนเล่าให้ฟังครับถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับสหรัฐนั้นจ้องที่จะเล่นงานแกนนำของกัมพูชาอยู่ในขณะที่กัมพูชานั้นกำลังเตรียมตัวจัดการเลือกตั้งใหญ่ในรอบ5 ปีในวันที่23 กรกฎาคมช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้และก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าชัยชนะนั้นจะยังเป็นของพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP ของฮุนเซนนายกรัฐมนตรีในวัย70 ปีก็เนื่องมาด้วยเป็นการเลือกตั้งที่ไร้คู่แข่งพรรคฝ่ายค้านนั้นได้ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วนั่นเองก็มีสัญญาณมาจากขั้วการเมืองอย่างสหรัฐอเมริกาว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นจะไม่นิ่งเฉยต่อการพิทักษ์ประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนและพร้อมที่จะออกแอคชั่นที่จำเป็นต่อผู้นำของกัมพูชารวมไปถึงแกนนำในรัฐบาลกัมพูชาอีกด้วยทั้งนี้นะครับสำนักข่าว Voice of America ก็ได้รายงานเมื่อวันที่19 กรกฎาคมว่ากลุ่มวุฒิสมาชิกจากพรรครัฐบาลเดโมแครตและพรรคฝ่ายค้านรีพับลิกันได้ตัดสินใจที่จะเสนอร่างกฎหมายที่ว่าด้วยประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนกัมพูชาให้สภาพิจารณาซึ่งกฎหมายนี้ก็เป็นกฎหมายเก่าตั้งแต่เมื่อปี 2563 ที่ออกแบบมาเพื่อเล่นงานแกนนำในรัฐบาลกัมพูชาที่มีพฤติกรรมที่เข้าข่ายว่าเป็นการโจมตีประชาธิปไตยและละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยบุคคลที่ถูกคว่ำบาตรจะถูกระงับการทำธุรกรรมทางการเงินใดๆในสหรัฐและยกเลิกหรือไม่อนุมัติขอวีซ่าของสหรัฐอีกด้วยนอกจากนี้นะครับร่างกฎหมายดังกล่าวนั้นก็ยังเล่นงานครอบคลุมไปถึงบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือสนับสนุนการก่อสร้างอาคารสิ่งก่อสร้างที่ถูกใช้ในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนด้วยเช่นกันซึ่งเคยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาก็ได้ถูกสหรัฐคว่ำบาตรไปแล้วจำนวนหนึ่งนะครับจากกรณีที่พัวพันการคอร์รัปชันการสร้างฐานทัพเรือเรียมในอ่าวไทยฐานทัพที่ถูกใช้เป็นจุดพักของกองทัพเรือจีนนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับสื่อสหรัฐอเมริกาก็รายงานว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะมีการพิจารณาร่างกฎหมายก่อนการเลือกตั้งกัมพูชาในวันที่23 กรกฎาคมแต่ก็แน่นอนว่ากฎหมายก็ย่อมส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับกัมพูชาในช่วงเวลาที่สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชากำลังเตรียมการโอนถ่ายอำนาจให้แก่พลเอกฮุนมาเน็ตบุตรชายของเขาภายในกรอบเวลาก่อนในปี 2571 อีกด้วยขณะที่นายพายศรีพันธ์โฆษกรัฐบาลกัมพูชาได้ให้สัมภาษณ์ในกรณีเสนอร่างกฎหมายคว่ำบาตรไว้ด้วยว่าเป็นร่างกฎหมายที่มีเหตุจูงใจทางการเมืองซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นกลัวว่ากัมพูชาจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับจีนและมองว่าเป็นละครการเมืองฉากหนึ่งก่อนหน้าการเลือกตั้งกัมพูชาส่วนสื่อกัมพูชาอย่างคาเมร์ไทมส์รายงานว่ารัฐบาลกัมพูชานั้นได้สั่งบล็อกเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มข่าวต่างๆที่ให้ข้อมูลที่ผิดๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งและจงใจทำลายชื่อเสียงของรัฐบาลโดยเฉพาะของกัมพูชาเดลี่และสื่อเรดิโอฟรีเอเชียของรัฐบาลสหรัฐนั่นเองซึ่งใครๆก็ทราบดีนะครับว่าการเลือกตั้งของกัมพูชานั้นเป็นการเลือกตั้งที่จอมปลอมและล็อกผลซึ่งอยู่ภายใต้การคุมเข้มของฮุนเซนนั่นเองไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับฮุนเซนผู้นำกัมพูชานั้นก็ได้เปิดฉากปราบปรามฝ่ายค้านครั้งรุนแรงที่สุดในชีวิตการเมืองของเขาหวังเพื่อที่จะทำลายล้างคู่แข่งทางการเมืองเมื่อเผชิญกับกระแสนิยมของพรรคฝ่ายค้านที่พุ่งสูงขึ้นฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานั้นก็ได้ถูกครหาว่าได้ใช้อำนาจของศาลสั่งยุบพรรคกู้ชาติกัมพูชาหรือ Cambodia Nation Rescue Party หรือ CNRP ที่เป็นภัยคุกคามต่อการปกครองของเขาทั้งยังขับสสให้พ้นจากรัฐสภาและก็ยังจับกลุ่มแกนนำของพรรคฝ่ายค้านและผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองอีกด้วยหลังจากที่กำจัดเสี้ยนหนามทางการเมืองไปได้แล้วพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ Cambodian People's Party หรือ CPP ภายใต้การนำของฮุนเซน
ก็ลงสนามเลือกตั้งในปี 2018 แบบไร้คู่แข่งได้กวาดที่นั่งทั้งหมดในสภาผู้แทนราษฎร 125 ที่นั่งและสำหรับประชาชนที่กำลังจะเข้าคูหาในการเลือกตั้งทั่วไปของกัมพูชาที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้มันก็คงเหมือนสภาวะเดจาวูซึ่งมันก็คล้ายในปี 2018 เพราะคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ตัดสิทธิ์พรรคแสงเทียนหรือ Candlelight Party หรือ 4P ซึ่งถือเป็นคู่แข่งสำคัญเพียงรายเดียวที่จะท้าทายพรรครัฐบาลได้โดยไม่ให้ลงทะเบียนรับสมัครเลือกตั้งได้โดยให้เหตุผลที่ว่ายื่นเอกสารที่จำเป็นไม่ครบถ้วนและทำให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของกัมพูชานั้นก็เหลือหนทางเพียงหนทางเดียวอีกครั้งซึ่งก็ได้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของกัมพูชารายหนึ่งในกรุงพนมเปญได้กล่าวไว้ว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่กำหนดผลเอาไว้แล้วเพราะไม่มีพรรคฝ่ายค้านที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงนั่นเองสมเด็จฮุนเซนในวัย 70 ปีซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำประเทศที่ครองอำนาจมายาวนานที่สุดของโลกโดยที่ปกครองกัมพูชามาแล้วถึง 38 ปีนับจากที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี 1985 ในขณะที่เขานั้นมีอายุได้ 33 ปีส่วนการรวบรวมอำนาจผ่านเครือข่ายผลประโยชน์ซึ่งก็รวมไปถึงทหารตำรวจและหน่วยข่าวกรองในขณะเดียวกันนั้นเขาก็ได้เห็นฝ่ายตรงข้ามถูกจำคุกหรือไม่ก็ต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศหรือก็ถูกบีบให้แปรพรรคมาเข้ากับฝ่ายรัฐบาลนั่นเองสหประชาชาติหรือ UN กำหนดให้กัมพูชานั้นเป็นประเทศประชาธิปไตยในทศวรรษที่ 1990 หลังจากสิ้นสุดสงครามกลางเมืองกับระบอบเขมรแดงและรัฐธรรมนูญกัมพูชานั้นก็รองรับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งภายใต้ระบอบประชาธิปไตยแต่บรรดานักวิเคราะห์ทางการเมืองมองว่ากัมพูชานั้นเป็นรัฐอำนาจนิยมพรรคเดียวและหากจะพิจารณาตามหลักฐานทั่วไปแล้วฮุนเซนก็เป็นเผด็จการนั่นเองมีคนเขมรซึ่งเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในกรุงพนมเปญได้กล่าวไว้ว่าฉันรู้สึกสิ้นหวังกับสถานการณ์ในปัจจุบันในทศวรรษที่ผ่านมานั้นวอเตอร์รายนี้ซึ่งอยู่ในวัย 20 ต้นๆก็ได้ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งให้แก่พรรคฝ่ายค้านด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแต่ทว่าฮุนเซนก็ได้หยุดความเคลื่อนไหวดังกล่าวและทุกวันนี้ประเทศก็มีบรรยากาศของความหวาดกลัวไม่กล้าวิจารณ์รัฐบาลในช่วงเลือกตั้งกัมพูชานั้นก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียประชาชนต่างก็ต้องดิ้นรนต่อสู้กับราคาเชื้อเพลิงที่พุ่งสูงขึ้นซึ่งมันสวนทางกับค่าจ้างที่ตกต่ำแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ยังมีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันอย่างเป็นวงกว้างการไร้ความรับผิดชอบต่อสาธารณะการกอบโกยที่ดินรวมไปถึงอาชญากรรมที่เพิ่มสูงขึ้นจนยากจะใช้ชีวิตในแต่ละวันแม้ปัญหาจะมากมายแต่ทุกคนก็ต่างรู้ดีว่าการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้ชัยชนะจะตกเป็นของพรรค CCP อีกครั้งวอเตอร์กัมพูชาคนเดิมก็ได้กล่าวอีกว่าพอเป็นแบบนี้ทำให้เราไม่มีตัวแทนไปเป็นปากเป็นเสียงในสภาคนที่จะช่วยบอกเล่าปัญหาของประชาชนป้องกันผลประโยชน์ของสาธารณะนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้คนถึงพากันนิ่งเงียบในเวลานี้การโหวตที่จอมปลอมฮุนเซนปักธงว่าหลังการเลือกตั้งหนนี้เขาจะสนับสนุนและส่งไม้ต่อให้กับฮุนมาเน็ตในวัย 45 ปีซึ่งเป็นบุตรชายคนโตและก็เป็นนายพลระดับ 4 ดาวให้สืบทอดตำแหน่งผู้นำประเทศต่อจากเขาส่วนจะเป็นวันและเวลาใดที่เขาจะยอมวางมือนั้นก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็ได้ให้ความเห็นว่าฮุนเซนนั้นเป็นคนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้มีความอดกลั้นสูงและมีแรงพยาบาทมากขึ้นเมื่อยุคสมัยของเขาได้สิ้นสุดลงและในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนี้ฮุนเซนก็ได้บีบคั้นคู่แข่งอย่างหนักก่อนที่จะดันพรรคฝ่ายค้านที่มีศักยภาพเพียงพรรคเดียวให้ออกจากสนามการแข่งขันพรรคแสงเทียนได้แจ้งเกิดทางการเมืองในปี 2022 ผุดขึ้นมาจากเท่าฐานของอดีตพรรคฝ่ายค้านแม้ว่าถูกข่มขู่อย่างหนักและถูกปลอมแปลงเอกสารหลักฐานต่างๆแต่พรรคการเมืองนี้ก็ได้คะแนนเสียง 22% ในการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อปีที่แล้วลีมอร์แกนเยเซอร์ผู้เชี่ยวชาญ
จากมหาวิทยาลัยกิฟฟินส์ของออสเตรเลียซึ่งศึกษาระบอบฮุนเซนมาหลายปีได้กล่าวว่าสำหรับฮุนเซนเป็นเรื่องที่เหลือจะทนเขาหายใจไม่ออกเพราะแสงเทียนหลังข่มขู่ผู้นำพรรคแสงเทียนด้วยสารพัดคดีความในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฮุนเซนก็กีดกันพรรคคู่แข่งไว้ได้สำเร็จโดยที่กกต.นั้นได้ตัดสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งระดับชาติของพรรคแสงเทียนด้วยเหตุผลทางเทคนิคแม้ยังมีอีก17พรรคการเมืองในบัตรลงคะแนนเลือกตั้งแต่ก็ล้วนเป็นพรรคขนาดเล็กหรือเป็นพรรคที่ไม่มีนัยยะสำคัญใดๆเลยหรือง่ายๆนะครับก็มีไว้แบบงั้นๆแหละครับซึ่งก็มีตัวแทนของพรรคแสงเทียนก็ได้กล่าวว่าเราทุ่มเทแรงกายแรงใจและทรัพยากรทั้งหมดในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเราคัดสรรและส่งผู้สมัครทั้งประเทศและการตัดสิทธิ์ในรอบสุดท้ายเพราะกฎเรื่องการบริหารจัดการสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเขาเพิ่งเปลี่ยนกติกากลางเกมซึ่งนักข่าวนั้นก็ได้พูดคุยกับแกนนำพรรคแสงเทียน 2-3 คนในช่วงปีที่ผ่านมาแต่พวกเขาต้องเผชิญกับอันตรายที่เพิ่มมากขึ้นภายหลังจากที่มีแกนนำพรรคหลายคนได้ถูกจับกุมในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและในจำนวนนี้ก็มีอยู่2 คนที่ถูกจับกุมในประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ก่อนขณะที่พวกเขาพยายามที่จะหลบหนีไปยังสำนักงานผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติในกรุงเทพและทศวรรษของความตกต่ำของประชาธิปไตยในกัมพูชานั้นหลายทศวรรษที่ผ่านมาก็มีความช่วยเหลือจากนานาชาติในการจัดการเลือกตั้งของกัมพูชาแต่ทว่ามันก็เต็มไปด้วยความรุนแรงและก็มีสิ่งที่ผิดปกติอยู่เสมอนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้ง5 ครั้งล่าสุดในรอบ2 ทศวรรษที่ผ่านมาในการเลือกตั้งปี 2003 พรรค CPP นั้นชนะการเลือกตั้งทั่วไปแต่ได้คะแนนไปไม่ถึง2 ใน 3ของคะแนนเสียงข้างมากทำให้ต้องทำข้อตกลงกับพรรคฟุนซินเป็กในปี 2004 เพื่อปลดล็อกภาวะชะงักงันทางการเมืองและในปีนั้นเองที่ฮุนเซนได้รับเลือกจากรัฐสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่งในการเลือกตั้งปี 2008 พรรค CPP ก็ได้กวาดที่นั่งที่ลงชัยได้เกือบทั้งหมดท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคณะผู้สังเกตการณ์นานาชาติถึงเรื่องความไม่โปร่งใสโดยสหภาพยุโรปหรือ EU ระบุว่าพรรคของฮุนเซนนั้นใช้ทรัพยากรของรัฐในการรณรงค์หาเสียงของตนเองอย่างต่อเนื่องและแพร่หลายในการเลือกตั้งปี 2013 พรรค CNRP ภายใต้การนำของนายสมรังสีก็ได้กวาดที่นั่งในสภาไปได้55 ที่นั่งจาก123 ที่นั่งหรือคิดเป็น 44%ก็ได้สร้างความตกใจแก่พรรคของฮุนเซนที่มีที่นั่งเหลือเพียง68 ที่นั่งซึ่งลดลงจากเดิมถึง90 ที่นั่งอีกด้วยในการเลือกตั้งปี 2018 พรรค CPP นั้นก็ได้กวาดที่นั่งในสภาทั้งหมด125 ที่นั่งท่ามกลางเสียงประท้วงจากองค์กรระหว่างประเทศเรื่องการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใสเพราะก่อนหน้านั้นเมื่อในปี 2017 ศาลกัมพูชานั้นก็ได้มีคำสั่งให้ยุบพรรค CNRP และก็ได้เพิกถอนสิทธิทางการเมืองของสมาชิกพรรคจำนวน118 คนเป็นเวลา5 ปีหลังจากที่นายเกิมซอกคาหัวหน้าพรรคได้ถูกจับในข้อหากบฏสมรู้ร่วมคิดกับสหรัฐในการโค่นล้มรัฐบาลทำให้สสหลาย10 คนของพรรคนั้นก็ได้พากันลี้ภัยไปอยู่ต่างแดนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายสมรังสีอดีตหัวหน้าพรรค CNRP ซึ่งก็ได้ลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่ในปี 2015 ก่อนที่จะลาออกจากสมาชิกพรรคในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2017 นั่นเองและในการเลือกตั้งล่าสุดในปี 2023 กกต.ของกัมพูชานั้นก็ได้ตัดสิทธิ์พรรคแสงเทียนไม่ให้ลงทะเบียนสมัครรับเลือกตั้งโดยก่อนหน้านี้นั้นในเดือนมีนาคมถึงเมษายนสมาชิกพรรคก็ได้ถูกชายที่สวมใส่หน้ากากโม่งทำร้ายในที่สาธารณะทั้งนี้รายงานฉบับล่าสุดของ Human Rights Watch ระบุว่ารัฐบาลได้ยกระดับการคุกคามและจับกุมสมาชิกพรรคตามอำเภอใจและเมื่อพรรคแสงเทียนหมดสิทธิ์ในการลงสนามเลือกตั้งสมเด็จฮุนเซนก็หมกมุ่นอยู่กับการเบี่ยงเบนประเด็นการวิพากษ์วิจารณ์จากโพลสำนักต่างๆที่ชี้ว่าประชาชนอาจจะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยหรือจำนวนบัตรเสียอาจจะมากขึ้นการสนับสนุนการคว่ำบาตร
หรือบอยคอตในการเลือกตั้งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในกัมพูชาการทำลายบัตรเลือกตั้งก็จะทำให้ถูกปรับ20 ล้านเรียวหรือราวๆ 170,000 บาทและก็อาจถูกตัดสิทธิ์เข้ารับราชการอีกด้วยและยุคหลังฮุนเซนจะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะครับซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนั้นพรรคแสงเทียนก็ลังเลว่าจะทำอย่างไรหลังจากที่ถูกตัดสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งซึ่งแกนนำบางคนก็ได้เรียกร้องให้ผู้ที่สนับสนุนพรรคไปชุมนุมบนท้องถนนในขณะที่นายสมรังสีก็ได้เรียกร้องให้ประชาชนบอยคอตการเลือกตั้งซึ่งข้อความอันสับสนนี้ได้เกิดมาจากความขัดแย้งในบทบาทปัจจุบันที่ลดน้อยถอยลงของทางพรรคคนในวงในของพรรคบอกว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นนักกีฬาเราทุกคนก็ล้วนเป็นผู้เล่นแถวที่3แถวที่4ที่เหลืออยู่ตอนนี้ในที่สุดแล้วแสงเทียนเลือกที่จะดับเปลวไฟลงเพื่อรักษาแท่งเทียนเอาไว้ให้คงอยู่เราพยายามรักษาตัวรอดในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าหลังจากนั้นเราจะสร้างตัวตนของเราขึ้นมาใหม่อีกครั้งนอกจากพรรคแสงเทียนแล้วแนวคิดนี้ก็ยังเกิดขึ้นกับใครหลายคนที่กำลังรอจังหวะอันเหมาะสมเมื่อฮุนเซนได้จากไปแล้วนั่นเองซึ่งนักการทูตตะวันตกกล่าวว่าการจากไปในที่นี้นั่นก็หมายถึงความตายของฮุนเซนนั่นเองซึ่งเขาก็ได้ขยายความว่ากำลังทำทุกวิถีทางเพื่อสนับสนุนให้พื้นที่ของภาคประชาชนยังคงอยู่และก็ชวนมองไปยังอนาคตภายหลังระบอบฮุนเซนโดยที่มีความหวังเพียงเล็กน้อยว่าสิ่งต่างๆนั้นจะดีขึ้นเมื่อฮุนมาเน็ตบุตรชายของผู้นำที่ได้รับการศึกษาแบบตะวันตกมาเข้ารั้งเก้าอี้ผู้นำประเทศแทนซึ่งนักการทูตก็ได้กล่าวว่าฉันไม่ได้คิดว่าเขานั้นคือนักกอบกู้ประชาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่ของกัมพูชาแต่ฉันคิดว่าเขามีหัวใจของการปฏิรูปและต้องการปรับปรุงความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกให้ดีขึ้นในขณะผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งเขาก็สารภาพอย่างตรงไปตรงมาว่าด้วยความกังวลกับการปกครองของตระกูลการเมืองซึ่งเขาก็ได้ตั้งคำถามว่าจากพ่อสู่ลูกแบบนั้นมันไม่เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์มอร์แกนเบเซอร์ผู้ที่เชี่ยวชาญได้เตือนเอาไว้ว่าไม่ให้ฝากความหวังแบบลมๆแรงๆกับบรรดาลูกหลานของเผด็จการโดยยกเหตุผลเรื่องลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแล้วเรายังจะหวังกับประชาธิปไตยของกัมพูชาอีกหรือไม่เขาตอบว่าคนเรามีความหวังเสมอซึ่งเขาก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่าสิ่งที่ชาวกัมพูชาคิดเกี่ยวกับฮุนเซนหรือพรรครัฐบาลจะไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนอีกต่อไปเพราะเขาคิดเป็นการส่วนตัวจะไม่พูดในที่สาธารณะนั่นเองซึ่งก็แน่แหละครับถ้าพูดในที่สาธารณะก็จะเป็นอันตรายใหญ่หลวงกับตัวเองและครอบครัวนั่นเองแล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นเป็นประการใดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนเล่าให้ฟังมาโดยตลอดครับขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาทุกประการร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ